ลูกกดขนาด.22มายิงปลากันเพราะว่าปลามันน็อกมาหลายวันแล้วน่าจะมีปลาตกค้างเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปเอาอุปกรณ์ครับวันนี้ก็จะเอาเป็นกระบอกนี้ไปกันครับก็จะเปรี้ยวๆหน่อยครับจะปลาเน่าเคฟครับยังพอมีตัวปลานิลอยู่บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตกครับ1 ตัวแล้วน้ำข้างนอกมันเสียมันเน่าไม่มีปลาอยู่มีแต่ปลาเน่าเดี๋ยวเราไปดูตามร่องว่ามันเข้าร่องยังไหมมีแต่ปลาเน่านะครับพอมีตัวครับพอมีตัวเลยตัวเล็กพอมีตัวนะครับยังเข้ามาออยครับยังมีออยอีก